นิทานเรื่องชายชรากับม้าแก่ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีชายชราผู้หนึ่งชื่อว่าลุงจรเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับม้าแก่ที่ซื่อสัตย์ของเขาทั้งสองผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเนิ่นนานจนผูกพันราวกับเป็นครอบครัวเดียวกันอีธานวันนี้เธอยังสวยเหมือนเดิมเลยนะลุงจรลูบหัวม้าของเขาอย่างทนุถนอมก่อนจะจูงมันออกไปยังทุ่งหญ้ากว้างเพื่อหาหญ้ากินทว่าเนื่องจากความชราภาพลุงจรก็เดินได้ช้าลงประกอบกับสายตาก็พร่ามัวหูก็ไม่ค่อยได้ยินจึงมักจะสะดุดล้มเป็นประจำม้าแก่มองดูเจ้านายอย่างเป็นห่วงมันค่อยๆก้มตัวลงแล้วก็คุกเข่าให้ลุงจรขึ้นขี่หลังอีธานเธอช่างใจดีเสมอเลยนะแต่เธอก็แก่มากแล้วเช่นกันฉันกลัวว่าจะเป็นภาระของเธออีธานสายหัวน้อยๆก่อนจะร้องฮี่ฮี่เบาๆราวกับจะบอกว่ามันยินดีที่จะเป็นเพื่อนและผู้ช่วยของลุงจรเสมอลุงจรซาบซึ้งใจก่อนจะค่อยๆปีนขึ้นไปบนหลังของมันทว่าจู่ๆรอบตัวของพวกเขากลับเปล่งประกายบูบวาบลุงจรหลับตาลงด้วยความพร่าเรือนแล้วเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งก็พบว่าตนเองย้อนกลับไปเป็นหนุ่มน้อยอายุเพียง10 ขวบเท่านั้นส่วนม้าแก่ก็กลายเป็นลูกม้าตัวน้อยๆน่ารักเอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมเราถึงได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งแล้วม้าแก่ของฉันก็เป็นลูกม้าน้อยไปได้จอห์นงุนงงไปหมดเขามองไปรอบๆก็พบว่าสภาพแวดล้อมนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมแม้แต่แสงสีทองของท้องฟ้ายังดูสดใสผิดแปลกเหมือนเวลาที่ได้ย้อนกลับไปในอดีตจริงๆจอห์นจับม้าตัวน้อยของเขากอดเอาไว้เพื่อให้รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยขึ้นเขาต้องการหาทางกลับให้ได้แต่ระหว่างทางกลับจอห์นก็ตั้งใจจะใช้โอกาสนี้ทำความรู้จักกับอีธานในช่วงวัยเด็กของมันทั้งสองจะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันยิ่งขึ้นอีธานเราต้องผจญภัยกันหน่อยแล้วนะเพื่อหาทางกลับไปสู่เวลาปัจจุบันของเราแต่ไม่ต้องห่วงนะเรามีกันและกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็จะผ่านมันไปด้วยกันลูกม้าน้อยขยับหูไปมาอย่างรู้เรื่องแล้วก็เอาจมูกมาถูๆกับมือของจอห์นเบาๆด้วยความเข้าอกเข้าใจพร้อมจะออกเดินทางไปพร้อมกับเจ้านายตัวน้อยของมันการผจญภัยข้ามกาลเวลาครั้งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นจอห์นกับลูกม้าอีธานออกเดินทางผ่านพื้นป่าที่เขียวขจีแสงอาทิตย์อ่อนๆสาดส่องผ่านใบไม้สร้างความรู้สึกสดชื่นให้กับทั้งคู่ระหว่างทางจอห์นก็เก็บเห็ดเก็บผลไม้มากินเป็นอาหารทั้งสองก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆจนเผลอเข้าไปในป่าลึกซึ่งมีแต่ต้นไม้สูงใหญ่มาบดบังแสงแดดจนทำให้บรรยากาศดูมืดครึ้มเหมือนจะมีภัยอันตรายซุกซ่อนอยู่ที่นี่ดูน่ากลัวเหมือนกันนะอีธานว่าแต่ทางออกมันไปทางไหนกันนะแต่แล้วจู่ๆเงาปริศนาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของพวกเขาจอห์นตกใจจนเผลอกอดคอม้าเอาไว้แน่นเงาปริศนานั้นค่อยๆปรากฏกายขึ้นเป็นหญิงสาวใบหน้าเปื้อนยิ้มสวมหมวกแหลมดูแปลกตาอย่ากลัวไปเลยหนุ่มน้อยฉันไม่ได้เป็นคนร้ายหรอกฉันชื่อโรสเป็นแม่มดแห่งป่าทึบแห่งนี้ต่างหากล่ะแม่มดผมนึกว่ามีแต่ในนิทานซะอีกคุณจะไม่ทำอะไรผมกับอีธานใช่ไหมไม่ต้องตกใจหรอกคำว่าแม่มดไม่ได้แปลว่าร้ายเสมอไปหรอกจ้ะที่สำคัญฉันไม่ได้จะมาทำร้ายใครตรงกันข้ามฉันอยากจะช่วยพวกเธอต่างหาก
จริงเหรอครับแล้วคุณจะช่วยพวกเราได้อย่างไรกันอืมฉันรู้นะว่าพวกเธอ2 คนหลงเข้ามาในป่าวิเศษแห่งนี้และกำลังจะตามหาทางกลับไปยังช่วงเวลาเดิมของตัวเองใช่ไหมล่ะงั้นเรามาคุยกันที่บ้านกันก่อนไหมจอห์นมองหน้าอีธานซึ่งมันก็พยักหน้าเบาๆเป็นเชิงไว้ใจได้ทั้งสองจึงตามรถไปยังกระท่อมเล็กๆกลางป่าซึ่งมีของวิเศษเต็มไปหมดทั้งหม้อปรุงยาไม้กายสิทธิ์และลูกแก้ววิเศษฉันรู้ทางกลับไปยังเวลาของพวกเธอนะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเธอต้องตามหาส่วนผสมวิเศษ4 อย่างมาให้ฉันถึงจะช่วยพวกเธอได้4 อย่างที่ว่ามีอะไรบ้างครับก็ได้แก่ผลมะคัดสีทองจากสวนลึกลับอย่างที่2กลีบดอกไม้สีรุ้งจากทุ่งดอกไม้ร้อยสีอย่างที่3ขนนกฟินิกซ์แดงจากภูเขาไฟนรกและอย่างสุดท้ายก็คือหยดน้ำแห่งชีวิตจากน้ำตกศักดิ์สิทธิ์จ้ะโหดูเหมือนจะหายากมากเลยนะครับแต่ผมจะพยายามไปตามหาให้ได้ฉันเชื่อว่าเธอทำได้จ้ะจงออกไปตามหาให้พบแล้วเราจะได้กลับมาเจอกันอีกหากเธอต้องการคำแนะนำก็มาหาฉันได้ที่นี่เสมอขอบคุณมากครับคุณโรสผมกับอีธานจะออกเดินทางตามหาเดี๋ยวนี้แล้วเจอกันใหม่ครับจอห์นบอกลาโรสจากนั้นก็ขี่หลังอีธานออกเดินป่าสู่ดินแดนอันไกลโพ้นเพื่อตามหาวัตถุวิเศษทั้ง4 ชนิดการผจญภัยที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้วโชคดีนะหนูน้อยขอให้เทพเจ้าปกป้องเธอและม้าน้อยของเธอด้วยฉันจะรอเธอกลับมาแม้ภารกิจจะดูเหลือบ่ากว่าแรงแต่จอห์นก็มุ่งมั่นว่าจะต้องทำสำเร็จให้ได้เพื่อที่เขาจะกลับไปเป็นชายชราเหมือนเดิมและอีธานก็จะได้ไปเป็นม้าแก่คู่ใจของเขาจอห์นและอีธานเดินทางมาถึงชายป่าที่ซึ่งเป็นที่ตั้งของสวนลึกลับตามคำบอกเล่าของแม่มดโรสสวนแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันสีเทาหนาทึบบรรยากาศดูวังเวงและน่าขนลุกอย่างประหลาดจอห์นลงจากหลังอีธาน2 เท้าแตะพื้นสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามสลัดความกลัวทิ้งไปแล้วหันไปบอกเพื่อนรักตัวน้อยของเขาอีธานเราต้องกล้าเข้าไปนะลูกม้ารับรู้ถึงความกังวลใจของจอห์นมันจึงเอาจมูกมาถูแก้มของจอห์นเบาๆราวกับจะให้กำลังใจจอห์นยิ้มอย่างอบอุ่นก่อนจะจูงอีธานเดินฝ่าม่านหมอกเข้าไปในสวนแห่งนั้นภายในนั้นเต็มไปด้วยพืชพันธุ์แปลกตาที่ไม่เคยพบเจอมาก่อนมีทั้งดอกไม้หลากสีและผลไม้รูปร่างประหลาดบางชนิดมีหนามแหลมคมราวกับเล็บเสือบางพันธุ์มีกลิ่นหอมหวานจนน่าหลงไหลแต่จอห์นไม่ได้สนใจดอกไม้เหล่านั้นเขากำลังมองหาต้นมะคัดที่ออกผลสีทองวาววับตามที่โรสบอกจึงพยายามสอดสายตามองหาไปทั่วทุกอนูหลังจากเดินวนอยู่นานนับชั่วโมงในที่สุดเขาก็เห็นต้นมะคัดที่มีผลสีทองอารามท่ามกลางแมกไม้จอห์นดีใจมากรีบวิ่งเข้าไปหาแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงคำรามดังสนั่นขึ้นจากด้านหลังจอห์นหันวับไปมองก็พบว่ามีหมายักษ์ตัวหนึ่งซึ่งเป็นหมาป่าตัวเท่าช้างขนสีดำสนิทตัดกับดวงตาสีแดงก่ำมันยืนขวางทางเอาไว้ส่งเสียงร้องฟู่ๆอย่างไม่เป็นมิตรจอห์นกลัวจนตัวสั่นได้แต่กอดอีธานเอาไว้แน่นหมาป่าจึงได้พูดขึ้นว่าเจ้าเด็กน้อยคิดจะทำอะไรต้นนี้เป็นต้นศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครกล้ามาขโมยหรอกไม่อย่างนั้นก็ต้องตาย
ด้วยเขี้ยวของข้านี่แหละจอห์นกลืนน้ำลายดังเอื้อกพยายามเรียบเรียงคำพูดข้าแค่ต้องการผลไม้เพียงผลเดียวเท่านั้นเพราะต้องนำไปใช้ในเวทมนต์ย้อนเวลากลับไปบ้านของข้าได้โปรดเถิดข้าขอผลเดียวเท่านั้นแล้วจะรีบจากไปเลยม้าป่ายักษ์หรี่ตามองจรอย่างพิจารณาก่อนที่จะพูดเสียงดุขึ้นว่าก็ได้ข้าจะให้เจ้าหนึ่งผลแต่ต่อไปอย่าให้ข้าเห็นหน้าเจ้าอีกม้าป่ายอมถอยออกไปให้จรเข้าไปเก็บผลไม้ได้หนึ่งลูกจอนรีบวิ่งไปเก็บผลมะคัดสีทองอย่างรวดเร็วก่อนจะรีบขี่หลังอีธานออกจากสวนลึกลับแห่งนั้นไปทันทีเมื่อมาถึงด้านนอกจอนก็ลงจากหลังม้านั่งพักเหนื่อยอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะหยิบผลมะคัดสีทองออกมาจากย่ามสีทองอารามงดงามเปล่งประกายเขายิ้มอย่างภาคภูมิใจผ่านด่านแรกมาได้แล้วอีธานเราไปตามหาส่วนผสมชนิดต่อไปกันเลยอีธานร้องฮี่ฮี่ด้วยความดีใจก่อนจะให้จอนขี่หลังอีกครั้งทั้งคู่มีความหวังว่าจะสามารถหาส่วนผสมครบทั้ง4อย่างเพื่อที่จะได้นำไปเป็นชายชาราและม้าแก่เหมือนเดิมและได้อยู่ด้วยกันจนวันสุดท้ายของชีวิตหลังจากได้ผลมะคัดมาได้สำเร็จจอนและอีธานก็มุ่งหน้าสู่ทุ่งดอกไม้ร้อยสีอันกว้างใหญ่ที่ซึ่งพวกเขาจะต้องค้นหากลีบดอกไม้สีรุ้งตามที่แม่มดโรสบอกทั้งคู่ต่างตื่นตาตื่นใจกับความงามของดอกไม้นานาพันธุ์เต็มท้องทุ่งสีสันสดใสราวสายลุ้งที่โค้งกลางผืนป่าว้าวสวยจังเลยนะอีธานฉันไม่เคยเห็นอะไรสวยแบบนี้มาก่อนเลยจอนลงจากหลังอีธานแล้วเดินดูทั่วทั้งทุ่งเขาพยายามสังเกตหากลีบดอกไม้ที่เปล่งประกายสีรุ้งวาววับแต่กลับไม่พบเลยสักทีราวกับมันจะกลืนหายไปกับดอกไม้หลากสีนับล้านขณะที่จอนกำลังเดินหาอยู่นั้นเขาก็สังเกตเห็นแมลงปีกสีรุ้งตัวหนึ่งบินวนเวียนรอบๆเหมือนจะพยายามดึงความสนใจเอ๊ะแมลงปีกสีนั่นมันพยายามจะบอกอะไรฉันหรือเปล่านะจอนจึงตัดสินใจเดินตามแมลงปีกสีตัวนั้นไปจนกระทั่งไปหยุดอยู่ที่กลางทุ่งดอกไม้สีขาวซึ่งมีดอกไม้เพียงดอกเดียวที่มีกลีบสีรุ้งเรืองรองโดดเด่นขึ้นมาว้าวเจอแล้วขอบคุณมากนะเจ้าแมลงปีกสีรุ้งที่ช่วยนำทางฉันจอนดีใจมากกำลังจะย่างเท้าเข้าไปเด็ดกลีบดอกไม้นั้นแต่แล้วอีธานที่ยืนอยู่รอบข้างทุ่งดอกไม้ก็ส่งเสียงร้องฮี่ฮี่ดังลั่นพยายามเตือนถึงอันตรายบางอย่างอะไรนะอีธานมีอันตรายงั้นเหรอจอนชะงักเท้าแล้วหันมองตามสายตาของอีธานพบว่ามีผึ้งตัวใหญ่กว่าปกติหลายเท่ากำลังบินวนเวียนรอบดอกไม้สีรุ้งอยู่มันดูดุร้ายและพร้อมจะเข้าโจมตีผู้บุกรุกได้ทุกเมื่อตายจริงผึ้งยักษ์เต็มไปหมดเลยจะเอากลีบดอกไม้ไปได้ยังไงกันเนี่ยจอนพยายามใช้ความคิดหาวิธีเอาชนะฝูงผึ้งให้ได้เขาสังเกตเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งมีรังผึ้งขนาดใหญ่ห้อยอยู่นั่นไงรังผึ้งถ้าทำลายรังของมันพวกผึ้งก็น่าจะต้องรีบกลับไปซ่อมแซมฉันจะได้มีโอกาสเด็ดดอกไม้นั่นจอนหยิบหินก้อนโตขว้างใส่รังผึ้งนั้นรังผึ้งตกลงมาแตกกระจายทำให้ผึ้งตกใจบินหนีกลับไปที่รังเพื่อซ่อมแซมรังของมันสำเร็จแล้วรีบหน่อยอีธานรีบไปเอาดอกไม้กันเถอะจอนฉวยโอกาสนี้รีบวิ่งฝ่าทุ่งดอกไม้สีขาวเข้าไป
เด็ดกลีบดอกไม้สีรุ้งมาอย่างรวดเร็วทันใดก่อนที่ฝูงผึ้งจะรู้ตัวและบินกลับมาอีกไปเร็วเข้าอีธานพาฉันไปจากที่นี่เร็วเข้าแล้วจอนก็วิ่งออกจากทุ่งดอกไม้ขึ้นขี่หลังอีธานให้มันพาวิ่งหนีออกจากทุ่งดอกไม้แห่งนี้ให้เร็วที่สุดเมื่อพ้นอันตรายมาได้จอนก็หยิบกลีบดอกไม้สีรุ้งขึ้นมาดูมันงดงามประดึงอัญมณีล้ำค่าเปล่งประกายระยิบระยับยามต้องแสงอาทิตย์ความหวังที่จะได้กลับบ้านของเขาก็เริ่มเป็นจริงขึ้นมาทีละน้อยฮ่าเสี่ยงตายมามากเลยนะเนี่ยแต่ก็คุ้มค่าดีเราได้กลีบดอกไม้สีรุ้งมาแล้วขอบใจมากนะอีธานที่คอยช่วยเหลือฉันจอนยิ้มให้กับอีธานก่อนจะสะกิดหูมันเบาๆอีกนิดเดียวเท่านั้นอีธานอีกแค่2 อย่างสุดท้ายเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้วสู้ๆนะเพื่อนอีธานร้องฮี่ฮี่ด้วยความภาคภูมิใจและมุ่งมั่นพร้อมที่จะพาจอนไปผจญภัยในด่านต่อไปให้สำเร็จเพราะมิตรภาพที่ลึกซึ้งและการดูแลซึ่งกันและกันของมันทำให้พวกเขาทั้งคู่เชื่อมั่นว่าจะเผชิญอุปสรรคและผ่านมันไปได้ด้วยดีจอนและอีธานเดินทางต่อไปเรื่อยๆผ่านเนินเขาสูงป่าทึบและแม่น้ำที่เชี่ยวกรากเพื่อตามหาขนนกฟินิกซ์แดงและน้ำแห่งชีวิตที่เหลืออีก2 อย่างเท่านั้นหลังจากผ่านอุปสรรคนานาประการในที่สุดทั้งคู่ก็สามารถหาจนครบทั้ง4 อย่างตามคำบอกของแม่มดโรสพวกเขาเร่งเดินทางกลับไปยังกระท่อมของแม่มดโรสทันทีใจเต้นระทึกด้วยความตื่นเต้นที่ใกล้จะถึงฝั่งฝันแม่มดโรสปรากฏตัวออกมาต้อนรับทันทีที่ได้ยินเสียงย่ำเท้าของจอนกับอีธานเธอยิ้มอย่างพอใจเมื่อพบว่าพวกเขาทำภารกิจสำเร็จเก่งมากเลยจ้ะจอนเธอทำได้สำเร็จแล้วนะเอาละมานี่เราจะได้ทำพิธีเรียกเวทมนต์ให้พวกเธอกลับไปยังที่เดิมเธอนำจอนเข้าไปในกระท่อมพร้อมกับวางส่วนผสมทั้ง4 อย่างลงบนโต๊ะกลมจากนั้นก็หยิบไม้กายสิทธิ์ขึ้นมาโบกวนไปมารอบๆพลางท่องคาถาแสงสีขาววาววับเป็นประกายออกมาจากส่วนผสมแล้วจอนกับอีธานก็รู้สึกเหมือนลอยขึ้นจากพื้นร่างกายเริ่มเปลี่ยนแปลงพวกเขาค่อยๆกลับสู่วัยชราอีกครั้งก่อนที่จะสลายเข้าไปในแสงสว่างและย้ายเข้าสู่มิติแห่งเวลาที่คุ้นเคยในที่สุดพวกเขาก็กลับมายืนอยู่ในป่าหลังบ้านของตนเองในวัยชราทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม้เท้ายังคงถือติดมือและม้าแก่ก็ยังคงยืนรออยู่ข้างๆจอนลูบขนอีธานด้วยความรักอีกครั้งอีธานพวกเรา2 คนผจญภัยกันมาได้อย่างน่าทึ่งเลยนะสนุกมากเลย ม้าแก่ร้องฮี่ฮี่เบาๆอย่างเห็นด้วยมันเอาจมูกมาถูแก้มของจอนอย่างอ่อนโยนทั้ง2สบตากันรู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เกิดการผจญภัยในครั้งนี้ขึ้นได้ทำให้พวกเขามีโอกาสย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งผ่านอุปสรรคและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายแต่ที่สำคัญคือการได้กระชับมิตรระหว่างคนกับม้าให้แน่นแฟ้นขึ้นทันใดนั้นก็มีแมงปอสีฟ้าตัวหนึ่งบินวนรอบๆพวกเขาก่อนจะบินนำทางกลับบ้านอย่างช้าๆจอนขี่หลังอีธานปล่อยให้มันเดินตามแมงปอไปเรื่อยๆไปหน้าฉายรอยยิ้มแห่งความสุขและความทรงจำดีๆที่เพิ่งสร้างกันขึ้นมาเราจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกันและกันตลอดไปนะอีธานไม่ว่าจะผ่านไปกี่ภพกี่ชาติก็ตามหมาแก่พยักหน้าเบาๆราวกับเข้าใจความหมายของประโยคนั้นและพวกเขาก็เดินทอดน่องต่อไปอย่างบ้านพักที่แสนอบอุ่นด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยมิตรภาพความผูกพันและความทรงจำอันงดงามตราบนานเท่านาน
เรื่องราวของชายชราและม้าแก่คู่นี้จบลงแต่ตำนานของมิตรภาพต่างวัยผ่านการเวลายังคงอยู่ในความทรงจำตลอดไปเพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนสายใยรักแท้ก็ไม่มีวันเสื่อมคลายประตูวิเศษณหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าก้องภพเขาเป็นเด็กที่ช่างสงสัยและมีจินตนาการกว้างไกลวันหนึ่งขณะที่ก้องภพเดินเล่นในป่าหลังหมู่บ้านเขาก็ได้พบกับต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งที่ดูแปลกตามันมีประตูเล็กๆซ่อนอยู่เขาค่อยๆเปิดประตูนั้นและก้าวเข้าไปทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหมุนติ้วและตื่นขึ้นมาในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยเขามองไปรอบๆเห็นต้นไม้มีใบเป็นสีม่วงท้องฟ้าเป็นสีชมพูมีสัตว์ประหลาดมากมายหลายหลากที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนจู่ๆก็มีกระต่ายตัวหนึ่งสวมเสื้อกั๊กและเดินถือนาฬิกากับกระเป๋ากระโดดผ่านมามันร้องขึ้นว่าไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วต้องรีบไปแล้วเอ๊ะเดี๋ยวก่อนที่นี่คือที่ไหนแล้วนายจะรีบไปไหนกันอุ๊ยไม่มีเวลาอธิบายหรอกเธอจะตามมาด้วยก็ได้นะไปกันเถอะก้องภพจึงวิ่งตามกระต่ายไปเขาไม่รู้ว่ากำลังจะไปที่ไหนแต่ความอยากรู้อยากเห็นก็ผลักดันให้เขาออกผจญภัยในดินแดนพิศวงแห่งนี้ระหว่างทางเขาก็ได้พบกับสิ่งแปลกใหม่มากมายว้าวเจ๋งไปเลยที่นี่เหมือนดินแดนในฝันเลยกระต่ายพาเขาวิ่งไปเรื่อยๆผ่านสวนดอกไม้ที่ร้องเพลงได้ทุ่งหญ้าสีรุ้งและแม่น้ำที่ไหลวนเป็นวงกลมในที่สุดพวกเขาก็มาหยุดอยู่ที่ปราสาทหลังใหญ่สีเขียวมรกตถึงแล้วที่นี่คือปราสาทมรกตเธอต้องเข้าไปข้างในแล้วก็จะได้รับคำตอบว่าทำไมถึงมาที่นี่รวมทั้งวิธีกลับบ้านด้วยจริงเหรองั้นฉันจะได้รู้สักทีว่าดินแดนแห่งนี้คืออะไรขอบใจมากนะเจ้ากระต่ายก้องภพกล่าวขอบคุณก่อนจะค่อยๆเปิดประตูปราสาทเข้าไปภายในนั้นมีแสงสว่างวิบวับงดงามและมีบันไดวนไปสู่ชั้นสูงสุดอย่างไม่รู้จบเขาสูดหายใจเข้าลึกแล้วเริ่มก้าวเดินขึ้นบันไดด้วยความตื่นเต้นว่าจะได้พบอะไรรออยู่ข้างบนโดยไม่รู้เลยว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่และคำตอบที่รอเขาอยู่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาตลอดกาลก้องภพก้าวขึ้นบันไดวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงประตูบานใหญ่บนสุดเขาค่อยๆผลักประตูเข้าไปและพบว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในห้องโถงกว้างใหญ่และหรูหราตรงกลางมีบัลลังก์ประดับด้วยอัญมณีประกายวาววับและบนบัลลังก์นั้นที่นั่งอยู่ก็คือหญิงสาวรูปงามในชุดราชินียินดีต้อนรับสู่ดินแดนมหัศจรรย์เจ้าหนูน้อยเจ้ามาที่นี่ได้อย่างไรกันสวัสดีครับผมเปิดประตูต้นไม้เข้ามาแล้วก็มาโผล่ที่นี่ล่ะครับแต่นี่มันดินแดนอะไรกันครับทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ราชินีลุกขึ้นจากบัลลังก์เดินเข้ามาหาเขาและยิ้มให้อย่างมีเมตตาที่นี่คือดินแดนแห่งจินตนาการซึ่งเกิดจากความฝันและความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆทั่วโลกและเจ้าก็เป็นหนึ่งในเด็กที่มีพลังพิเศษในการเชื่อมต่อกับที่นี่หมายความว่าอย่างไรครับนี่ผมฝันไปเหรอครับเนี่ยไม่ใช่จ้ะนี่คือดินแดนที่มีอยู่จริงแต่เป็นอีกหนึ่งมิติที่ซ่อนทับกับโลกความเป็นจริงของเจ้าอย่างที่บอก
มีแค่เด็กบางคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์และเปี่ยมไปด้วยจินตนาการเท่านั้นที่จะมาที่นี่ได้โหผมเป็นคนพิเศษขนาดนั้นเลยเหรอครับแต่ผมจะกลับบ้านได้ยังไงล่ะแม่ผมเป็นห่วงแย่แล้วราชินียิ้มให้อีกครั้งก่อนจะหยิบกุญแจทองคำขึ้นมาอย่ากังวลไปเลยการผจญภัยของเจ้าที่นี่จะไม่กระทบกับเวลาที่บ้านของเจ้าหรอกและถ้าอยากกลับก็เพียงแค่เอากุญแจดอกนี้ไขที่ประตูมรกตด้านนอกปราสาทเจ้าก็จะกลับสู่โลกของเจ้าได้ทันทีก้องภพรับกุญแจมาด้วยความดีใจแต่แล้วก็นึกอะไรขึ้นมาได้แล้วตอนนี้ผมต้องทำอะไรล่ะครับราชินีพอจะมีภารกิจให้ผมทำไหมช่างเป็นเด็กที่ใส่ซื่อน่ารักจริงๆมีสิเจ้าต้องออกเดินทางไปตามหาเพื่อนใหม่3 คนเพื่อช่วยกันไขปริศนาแห่งดินแดนมหัศจรรย์ถ้าทำสำเร็จเจ้าจะได้รับรางวัลพิเศษเลยละผมชอบปริศนาและชอบผจญภัยงั้นผมไปหาเพื่อนใหม่เดี๋ยวนี้เลยครับขอบคุณสำหรับโอกาสนี้นะครับราชินีเก่งมากจ้ะเจ้าหนูน้อยมีความกล้าและมุ่งมั่นย่อมนำพาให้เจ้าประสบความสำเร็จเสมอออกตามหาเพื่อนใหม่กันเถอะอย่าลืมสนุกกับการเดินทางด้วยล่ะก้องภพโค้งคำนับราชินีก่อนจะเดินลงบันไดวนกลับลงไปพร้อมกับกุญแจวิเศษและภารกิจใหม่ในการตามหาเพื่อน3 คนเพื่อร่วมผจญภัยด้วยกันเขารู้สึกตื่นเต้นจนแทบอยู่ไม่สุขไม่รู้ว่าจะได้เจออะไรบ้างและใครจะมาเป็นเพื่อนคู่หูในดินแดนพิศวงแห่งนี้โลกแห่งจินตนาการนี่มันเจ๋งสุดๆไปเลยผมจะตะลุยให้สุดฝันไปเลยเขาร้องบอกตัวเองอย่างฮึกเหิมก่อนจะผลักประตูปราสาทออกไปพร้อมผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ดวงตาของก้องภพเป็นประกายระยิบเมื่อย่างก้าวสู่ดินแดนมหัศจรรย์อย่างเต็มตัวเป็นครั้งแรกเขาเดินทางออกจากปราสาทมรกตมุ่งหน้าสู่ผืนป่าอันกว้างใหญ่เสียงเพลงหวานจากนกน้อยหลากสีดังก้องท่ามกลางเมฆไม้ขณะที่สายลมอุ่นพัดเฉื่อยมาพร้อมกับกลิ่นหอมของดอกไม้นานาพันธุ์เขาเพลิดเพลินกับทัศนียภาพอันงดงามราวกับหลุดเข้ามาในโลกแห่งเทพนิยายทันใดนั้นเสียงกรีดร้องของเด็กหญิงผู้หนึ่งก็ดังขึ้นก้องภพรีบวิ่งตามเสียงนั้นไปและพบว่ามีหมาป่าตัวใหญ่กำลังไล่ล่าเด็กสาวผมแดงอยู่เขาคว้าก้อนหินขึ้นมาขว้างปาใส่หมาป่าทันทีมันจึงเพ่นหนีไปขอบคุณมากนะที่ช่วยฉันถ้าเธอไม่มาฉันคงโดนกินไปแล้วล่ะเด็กสาวพูดพลางหอบหายใจเหนื่อยไม่เป็นไรครับผมชื่อก้องภพแล้วเธอล่ะฉันชื่อแก้วใสเป็นเด็กกำพร้าที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้นั่นแหละก้องภพเล่าให้แก้วใสฟังถึงดินแดนมหัศจรรย์ภารกิจของเขาและการตามหาเพื่อนร่วมทางเธอตื่นเต้นมากที่ได้ยินเรื่องการผจญภัยและอาสาจะไปเป็นเพื่อนเขาทันทีทั้งคู่เดินทางต่อไปด้วยกันก่อนจะเจอเด็กชายอ้วนตัวเล็กนั่งร้องไห้อยู่ที่ต้นไม้ใหญ่เป็นอะไรไปหรือเปล่าน้องผมหลงทางครับผมพัดหลงกับแม่ในป่ามาที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้เด็กชายตอบทั้งน้ำตาไม่ต้องห่วงนะครับเราจะช่วยตามหาแม่ให้แล้วนี่น้องชื่ออะไรเหรอผมชื่อกิ่งก้านครับขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับก้องภพเล่าเรื่องทั้งหมดให้กิ่งก้านฟังและชวนให้ไปผจญภัยด้วยกันกิ่งก้านตัดสินใจไม่นานก็ตกลงเพราะคิดว่าถ้าได้ไขปริศนาแห่งดินแดนมหัศจรรย์สำเร็จ
เขาอาจได้วิธีกลับบ้านก็เป็นได้ และแล้วก้องพบ แก้วใส และกิ่งก้าน3ผู้กล้าหาญก็ออกเดินทางด้วยกัน พวกเขาแวะพักที่ลานหญ้ากลางป่า แบ่งปันเสบียงอาหารที่แก้วใสได้หามารวมถึงเล่าประสบการณ์ในอดีตของแต่ละคนราวกับพวกเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทั้ง3ต่างตื่นเต้นกับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้ในดินแดนพิศวงที่รออยู่ข้างหน้าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะและจะช่วยกันฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปให้ได้แน่นอนด้วยพลังแห่งมิตรภาพไม่มีอะไรมาหยุดเราได้แน่นอนแก้วใสวางมือทับบนมือของก้องภพผมจะตั้งใจและก็จะพยายามเต็มที่เลยครับกิ่งก้านเอามือวางบนมือของทั้งสองพร้อมกับคำมั่นสัญญาแล้วทั้ง3ก็เริ่มต้นการเดินทางอันแสนพิเศษในดินแดนที่พร้อมจะมอบความมหัศจรรย์ให้ผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความฝันความกล้าหาญและมิตรภาพอันบริสุทธิ์ก้องภพแก้วใสและกิ่งก้านเดินตรงมาถึงเชิงเขาสูงใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นจุดสิ้นสุดของผืนป่ามหัศจรรย์พวกเขามองหาทางขึ้นไปบนยอดเขาและเห็นควันลอยขึ้นมาจากที่ราบเบื้องล่างแสดงว่าน่าจะมีผู้คนอาศัยอยู่เราต้องหาทางขึ้นไปให้ได้สงสัยจังว่าใครอยู่บนนั้นกันแน่ฉันว่าเราต้องระวังหน่อยนะเพราะไม่รู้ว่าด้านบนจะมีอันตรายอะไรรออยู่หรือเปล่าใช่แต่ยังไงผมก็อยากรู้นะภารกิจของเราคือต้องหาเพื่อนให้ครบ3คนไงหลังจากหาทางอยู่พักใหญ่ในที่สุดพวกเขาก็เจอเส้นทางคดเคี้ยวที่ดูเหมือนจะใช้ขึ้นไปบนยอดเขาได้ก้องภพนำทีมเดินนำไปอย่างระมัดระวังโดยมีแก้วใสคอยมองหลังให้ส่วนกิ่งก้านก็พยายามเดินอย่างมั่นคงตรงกลางหลังจากฝ่าฟันโขดหินและหน้าผาสูงชันในที่สุดพวกเขาก็ไปถึงที่ราบบนเขาซึ่งมีกระท่อมไม้หลังเล็กๆตั้งอยู่มีควันลอยออกมาจากปล่องด้านบนแต่ไม่เห็นวี่แววของคนอยู่อาศัยสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับดูเหมือนจะมีคนอยู่นะไม่อย่างนั้นจะมีควันไฟได้ยังไงถ้าไม่มีใครตอบเราก็ค่อยเข้าไปข้างในกันเถอะประตูกระท่อมเปิดออกมาอย่างช้าๆเด็กหนุ่มผิวสีแทนรูปร่างกำยำมือถือไม้คทาในชุดคล้ายนักรบโบราณก้าวออกมาสีหน้าดูไม่เป็นมิตรนักพวกเจ้ามาทำอะไรกันที่นี่วิญญาณแห่งขุนเขาไม่ต้อนรับผู้บุกรุกอย่าเพิ่งโกรธเลยเราเป็นผู้มาเยือนที่ไม่ได้มีเจตนาร้ายฉันชื่อก้องภพนี่แก้วใสและกิ่งก้านเรา3คนกำลังตามหาคนร่วมผจญภัยด้วยกันใช่ค่ะเรากำลังจะไขปริศนาดินแดนมหัศจรรย์ถ้าคุณสนใจก็มาร่วมทางเดินกับเราสิดูเหมือนคุณจะเก่งและแข็งแรงมากเลยน่าสนใจดีนะเอาละฉันชื่อปกรณ์เป็นนักรบประจำเผ่าขุนเขานี้มีหน้าที่ปกป้องผืนป่าโหดีจังที่ได้เจอคุณพวกเราอยากให้คุณมาร่วมเดินทางกับพวกเราจะได้ครบ3คนพอดีฮ่าฮ่าตกลงข้าจะไปกับพวกเจ้าฟังดูเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวเย้ทีมเราครบ3คนแล้วนะผู้กล้าแห่งดินแดนมหัศจรรย์ผจญภัยครั้งนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยไปกันเลยทั้ง4คนจับมือกันแน่นก่อนจะก้าวเดินพร้อมใจกันลงไปจากเขาด้วยสปิริตของนักผจญภัยตัวจริงความตื่นเต้นปนระทึกเต็มเปี่ยมในใจทุกคนเพราะพวกเขาไม่อาจรู้ได้เลยว่าการไขปริศนาที่รอคอยอยู่นั้นจะนำพาพวกเขาไปพบเจออะไรบ้างแต่หนึ่งสิ่งที่มั่นใจคือ
มิตรภาพและความกล้าหาญในจิตใจจะทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ในดินแดนแห่งจินตนาการอันไร้ขอบเขตสี่สหายเดินทางกลับมายังปราสาทมรกตอีกครั้งพร้อมกับความภาคภูมิใจที่ได้ครบทีมสมาชิกผู้กล้าก้องภพนำกุญแจวิเศษไขประตูเข้าไปก่อนจะนำทุกคนเข้าเฝ้าราชินีด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเก่งมากเลยจ้ะพวกเจ้าทำได้สำเร็จพร้อมแล้วสินะสำหรับการไขปริศนาเพื่อปกป้องดินแดนมหัศจรรย์กองภพและผองเพื่อนต่างพยักหน้ารับในดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นราชินีโบกไม้กายสิทธิ์จู่ๆภาพเหตุการณ์แปลกประหลาดก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศนี่คือสถานการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริงพวกเจ้าต้องออกไปเผยแพร่พลังแห่งจินตนาการในหมู่มนุษย์โดยการคิดนิทานแล้ววาดภาพส่งต่อไปให้ถึงมือพวกเขาสี่สหายต่างตกตะลึงกับภารกิจที่ได้รับแต่ก็พร้อมใจกันรับปากทำทันทีเราจะช่วยกันคิดนิทานที่สนุกที่สุดและวาดรูปให้สวยงามที่สุดเท่าที่จะทำได้เราจะส่งต่อพลังแห่งจินตนาการนี้เพื่อช่วยเหลือดินแดนที่เรารักยิ่งภารกิจนี้เหมาะกับพวกเรามากไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้สร้างสรรค์สิ่งดีๆด้วยมิตรภาพที่เหนียวแน่นของพวกเราทุกอย่างจะต้องสำเร็จได้แน่นอนสามหนุ่มน้อยกับหนึ่งสาวน้อยตั้งหน้าตั้งตาลงมือทำหนังสือนิทานอย่างขมักเขม้นผลัดกันคิดเรื่องราววาดภาพประกอบเขียนข้อความและตกแต่งหน้าหนังสืออย่างตั้งใจพวกเขาใช้เวลาหลายวันจนได้นิทานเล่มสวยที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมหัศจรรย์และวันที่แจกจ่ายนิทานก็มาถึงก้องภพและผองเพื่อนต่างนำนิทานไปให้เด็กๆในโรงเรียนและชุมชนทุกคนที่ได้อ่านล้วนชื่นชอบเป็นอย่างมากจนกลายเป็นกระแสไปทั่วทั้งเมืองแผ่นดินสั่นสะเทือนเบาๆพร้อมกับแสงสว่างสีรุ้งที่สาดส่องเข้ามาจากท้องฟ้ารอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าของผู้คนก้องภพมองลงไปที่พื้นหญ้าใกล้ๆก็เห็นประตูวิเศษค่อยๆผุดขึ้นมาจากพื้นดินเฮ้ยพวกเราทำสำเร็จแล้วดีใจจริงๆเลยสี่สหายต่างดีใจกันยกใหญ่พากันโผล่เข้ากอดกันแสดงความยินดีพวกเขารู้ว่าการผจญภัยครั้งนี้ไม่ใช่ดินแดนในฝันอีกต่อไปแต่เป็นประสบการณ์จริงที่สอนให้พวกเขาเห็นคุณค่าและพลังของจินตนาการก้องภพแก้วใสกิ่งการและปกรณ์สัญญาว่าจะเผยแพร่เรื่องราวแสนวิเศษนี้ต่อไปและเป็นผู้พิทักษ์ดินแดนแห่งความฝันนี้ตราบนานเท่านานเพื่อให้เด็กๆทุกคนได้มีโอกาสสัมผัสจินตนาการอันไร้ขอบเขตความสุขและความทรงจำอันแสนมหัศจรรย์ในครั้งนี้จะอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไป